สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Zero Zen EP 2ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู EP 1แนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจให้มากขึ้นมาเริ่มเรื่องราวกันเลยนะคะหลังจากที่สูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบิน4 ลำในยุทธการที่มิดเวย์ญี่ปุ่นซึ่งรู้ดีว่าถ้ายืดเวลาออกไปนานเท่าไหร่อเมริกาที่มีศักยภาพในการผลิตอย่างมหาศาลซึ่งตอนนั้นมีกำลังผลิตครอง 36% ของการผลิตทั่วโลกก็จะได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นญี่ปุ่นจึงตัดสินใจลุกในมหาสมุทรแปซิฟิกอีกครั้งโดยสร้างสนามบินและลานบินที่บนเกาะกัวดาคานัลเพื่อแยกออสเตรเลียออกจากอเมริกาและยึดครองพื้นที่ทางเหนือของออสเตรเลียเพื่อขยายเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียซึ่งจะทำให้สามารถตัดเส้นทางการส่งเสบียงจากอเมริกาไปยังยุโรปได้และเชื่อมต่อกับพันธมิตรอย่างเยอรมนีเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ของโลกโดยรวมได้จากนั้นในวันที่ 6 กรกฎาคม 1942 เรือขนส่ง 12 ลำพร้อมด้วยกองกำลังญี่ปุ่นและคนงานประมาณ 2,500 คนได้ยกพลขึ้นบกที่เกาะกัวดาคานัลและเริ่มก่อสร้างสนามบินและลานบินที่สามารถรองรับเครื่องบินขับไล่ 45 ลำและเครื่องบินทิ้งระเบิด 60 ลำได้จนถึงกลางเดือนกันยายน คศ 1942 อย่างไรก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างฐานทัพอากาศนี้รั่วไหลไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วเมื่อได้รับข้อมูลนี้แล้วสหรัฐอเมริกาจึงตัดสินใจที่จะโจมตีก่อนเพื่อยึดเกาะกัวดาคานัลคืนก่อนที่การก่อสร้างลานบินและสนามบินจะเสร็จสมบูรณ์และกำลังทางอากาศของญี่ปุ่นจะยึดครองพื้นที่หมู่เกาะโซโลมอนได้อย่างอิสระการโจมตีเกาะกัวดาคานัลมีการตัดสินใจใช้กองพลนาวิกโยธินที่ 1 ของสหรัฐโดยส่งกำลังพล 3,900 นายไปยังเกาะทุรกีเกาะกาวูตูและฟลอริดาและประมาณ 11,000 นายไปยังเกาะกัวดาคานัลพร้อมกับการสนับสนุนจากเรือบรรทุกเครื่องบิน 3 ลำเรือลาดตระเวน 11 ลำและเรือพิฆาต 25 ลำและเวลาประมาณ 2:40 นาทีของวันที่ 7 สิงหาคมเรือรบและเรือพิฆาตเริ่มโจมตีและเครื่องบิน 85 ลำจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise ซาราโทกาและวัปส์ก็เริ่มทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือเกาะกัวดาคานัลและเริ่มโจมตีแนวป้องกันของกองทัพญี่ปุ่นที่อยู่บนเกาะกัวดาคานัลและเกาะทุรกีหลังจากนั้นไม่นานการยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินสหรัฐก็เริ่มขึ้นและสหรัฐสามารถยกพลขึ้นบกได้สำเร็จโดยแทบไม่มีการต่อต้านจากกองทัพญี่ปุ่นเลยขณะเดียวกันเมื่อกองบัญชาการทหารเรือญี่ปุ่นที่ลาเบาได้รับข่าวการโจมตีแบบฉับพลันของสหรัฐพวกเขาก็ได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1จำนวน 23 ลำออกไปแต่เครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านี้เตรียมพร้อมที่จะทิ้งระเบิดโจมตีกองทัพออสเตรเลียที่นิวกินีโดยได้ติดตั้งอาวุธสำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินแต่กลับได้รับคำสั่งให้ออกบินไปยังเกาะกัวดาคานัลอย่างกระทันหันทำให้พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธตอร์ปิโดสำหรับโจมตีเรือได้นอกจากนี้ซิโรเซนจำนวน 17 ลำก็ได้ออกบินเพื่อคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดซึ่งเครื่องบินเหล่านี้เป็นของไดนันหรือเป็นที่รู้จักในชื่อหน่วยรบชั้นยอดของกองทัพเรือญี่ปุ่นหลังจากที่เครื่องบินทิ้งระเบิดและซิโรเซนไปยังน่านฟ้าเหนือเกาะกัวดาคานัลแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 99 จำนวน 9 ลำก็ได้บินไปยังเกาะกัวดาคานัลเพิ่มเติมเช่นกันอย่างไรก็ตามระยะทางจากลาเบาไปยังเกาะกัวดาคานัลประมาณ 1,000 กิโลเมตรซึ่งใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงในการบินไปกลับแต่เครื่องบินทิ้งระเบิด Type 99 รุ่นนั้นมีระยะการบินที่สั้นไม่สามารถบินกลับมาได้ทว่าเครื่องบินญี่ปุ่นกำลังบินไปกัวดาคานัลทหารออสเตรเลียที่อยู่บนบูกาวิลในหมู่เกาะโซโลมอนได้พบเห็นและพวกเขาก็ได้ส่งสัญญาณวิทยุแจ้งเรื่องนี้ไปยังทหารสหรัฐที่กำลังปฏิบัติการยกพลขึ้นบกทันทีเมื่อได้รับการแจ้งเหตุการณ์นี้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนการยกพลขึ้นบกจึงส่งเครื่องบินขับไล่ Wildcat ออกไป 50 ลำแต่เนื่องจากคำสั่งที่คลาดเคลื่อนทำให้เครื่องบิน Wildcat เพียง 18 ลำเท่านั้นที่มาถึงพื้นที่สู้รบได้ตรงเวลาส่วนด้านซิโรเซนของญี่ปุ่นที่บินมายังกัวดาคานัลนั้นเมื่อใกล้ถึงจุดหมายได้แบ่งกำลังออกเป็น 2 กลุ่มที่ 1 ได้พยายามบินสูงขึ้นเพื่อรองรับมือกับเครื่องบิน Wildcat ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมีหน้าที่ป้องกันเครื่องบินทิ้งระเบิดจากนั้นไม่นานการปะทะกันอย่างดุเดือดก็เกิดขึ้นอีกครั้งระหว่างเครื่องบิน Wildcat ของสหรัฐและเครื่องบินซิโรเซนของญี่ปุ่นในการรบทางอากาศครั้งนี้เครื่องบิน Wildcat ได้ยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดตกไป 5 ลำแต่ก่อนที่จะถึงเกาะกัวดาคานัลซิโรเซนได้ไต่ระดับความสูงขึ้นไปและดิ่งลงมาโจมตีเครื่องบิน Wildcat จากด้านหลังทำให้เกิดการต่อสู้แบบด็อกไฟท์ที่ดุเดือดระหว่างซิโรเซนและ Wildcat
ในการปะทะกันทางอากาศที่รุนแรงครั้งนี้เครื่องบิน Y-CAT 18 ลำของสหรัฐถูกยิงตกไปถึง 9 ลำในขณะที่ฝ่ายญี่ปุ่นสูญเสียซีโร่เซนเพียง 2 ลำเท่านั้นทำให้การปะทะกันในครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะอย่างถล่มทลายของซีโร่เซนของญี่ปุ่นนอกจากนี้ฝ่ายสหรัฐยังสูญเสียเครื่องบิน Y-CAT อีก 6 ลำจากอุบัติเหตุต่างๆทำให้ในวันเดียวกันนั้นกองทัพเรือสหรัฐสูญเสียเครื่องบิน Y-CAT ไปทั้งสิ้น 15 ลำสรุปสถานการณ์ของญี่ปุ่นในการปะทะครั้งนี้คือกองทัพญี่ปุ่นได้สูญเสียเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1 ไป 8 ลำจากทั้งหมด 23 ลำซีโร่เซนถูกยิงตก 2 ลำเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 99 ถูกยิงตก 6 ลำระหว่างการลบและอีก 3 ลำต้องล่องลงสู่ทะเลระหว่างการเดินทางกลับเนื่องจากขาดน้ำมันรวมความสูญเสียทั้งหมดของญี่ปุ่นในการปะทะครั้งนี้คือ 19 ลำนอกจากนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1 ของญี่ปุ่นยังติดตั้งอาวุธเป็นระเบิดสำหรับโจมตีพื้นดินไม่ใช่อาวุธต่อต้านเรือรบทำให้พวกมันไม่สามารถทำความเสียหายต่อเรือรบของสหรัฐได้มากนักในการโจมตีครั้งนี้และในการรบครั้งนี้นักบิน Y-CAT ของสหรัฐได้เสียชีวิตไป 6 นายแต่นักบินที่รอดชีวิตสามารถหนีออกจากเครื่องบินได้และได้รับการช่วยเหลือกู้ภัยจึงสามารถกลับมาปฏิบัติการรบอีกครั้งได้ในขณะที่ของญี่ปุ่นนั้นเนื่องจากเครื่องบินของพวกเขามีการป้องกันตัวค่อนข้างต่ำส่งผลให้นักบินญี่ปุ่นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากโดยรวมแล้วความสูญเสียด้านกำลังพลของญี่ปุ่นสูงกว่าฝ่ายสหรัฐในการรบครั้งนี้และในวันถัดมาวันที่ 8 สิงหาคมเครื่องบินเทเลเบิร์ด Type 1 จำนวน 23 ลำและซีโร่เซนจำนวน 15 ลำได้ออกบินจากฐานทัพเรือหลักของญี่ปุ่นมุ่งหน้าไปยังเกาะกวาดาคานาลนอกจากนี้ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 99 ประมาณ 20 ลำที่บินออกจากนิวไอแลนด์เพื่อเข้าร่วมการโจมตีครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามข่าวที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังกวาดาคานาลได้ถูกส่งต่อจากกองทัพออสเตรเลียไปยังกองทัพสหรัฐทำให้เครื่องบิน Y-CAT จะต้องขึ้นบินเพื่อป้องกันกองทัพเรืออีกครั้งในวันที่ 8 สิงหาคมนักบิน Y-CAT เปลี่ยนกลวิธีแทนที่จะต่อสู้แบบเดิมพวกเขาใช้ยุทธวิธี Boom and Zoom กลยุทธ์นี้คือบินขึ้นไปยังความสูง 8,000 เมตรซุ่มโจมตีเครื่องบินรบของญี่ปุ่นจากด้านบนโจมตีอย่างรวดเร็วและรุนแรงหลังจากนั้นหลบหลีกออกจากพื้นที่การต่อสู้เมื่อเครื่องบินรบญี่ปุ่นปรากฏในสายตาของเหล่านักบิน Y-CAT ที่ซุ่มอยู่เหนือท้องฟ้า 8,000 เมตรก็เริ่มโจมตีด้วยการดิ่งลงมาอย่างเฉียบพลันต่างจากเมื่อวานพวกเขาไม่ได้ต่อสู้1 ต่อ 1กับซีโร่เซนแต่เน้นโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1 และ Type 99 อย่างเดียวทำให้เหล่านักบินซีโร่เซนตอบโต้ได้ยากขึ้นในยุทธการครั้งนี้นักบินของ Y-CAT ที่ใช้ยุทธวิธี Boom and Zoom เมื่อเห็นว่าซีโร่เซนไม่สามารถรับมือกับยุทธวิธีนี้ได้อย่างเหมาะสมความกลัวต่อซีโร่เซนของพวกเขาจึงหายไปและความมั่นใจก็มาขึ้นในการรบของวันที่ 8 สิงหาคมเครื่องบิน Y-CAT ถูกยิงตก 4 ลำและเครื่องบินซีโร่เซนถูกยิงตก 1 ลำแต่เครื่องบินซีโร่เซนล้มเหลวในภารกิจหลักในการป้องกันเครื่องบินทิ้งระเบิดฝ่ายตนเองเนื่องจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นที่เข้าร่วมโจมตีถูกยิงตกถึง 18 ลำจากทั้งหมด 44 ลำในการรบ 2 วันนี้ Y-CAT จำนวน 21 ลำถูกยิงเรือพิฆาต 1 ลำและเรือขนส่ง 1 ลำถูกจมลงแต่ญี่ปุ่นสูญเสียเครื่องบินมากกว่า 40 ลำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการโจมตีทางเรือของญี่ปุ่นผลลัพธ์ที่น่าตกใจก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิด Type 1 จำนวน 2 ใน 3 ที่เข้าร่วมการรบไม่สามารถกลับมาได้ในทางกลับกันแม้ว่า Y-CAT จะด้อยกว่าซีโร่เซนในการต่อสู้แบบ1 ต่อ 1แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการต่อสู้ป้องกันกองเรือทำให้พิสูจน์ความสามารถของมันในฐานะเครื่องบินบนเรือหลักในสงครามแปซิฟิกในขณะเดียวกันกองพลนาวิกโยธินสหรัฐที่ขึ้นฝั่งที่กัวดาคานาได้สร้างสนามบินและลานบินที่กองทัพญี่ปุ่นกำลังสร้างแล้วให้เสร็จสิ้นหากกองทัพสหรัฐสามารถปฏิบัติการทางอากาศจากที่นี่หมู่เกาะโซโลมอนจะเข้าสู่เขตโจมตีของเครื่องบินกองทัพสหรัฐและลาบาวซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือญี่ปุ่นก็จะตกอยู่ในอันตรายเช่นกันอย่างไรก็ตามกองบัญชาการกองทัพเรือญี่ปุ่นที่ไม่มีแผนรับมือที่มีประสิทธิภาพก็ได้วางแผนที่จะตอบโต้โดยโจมตีทางอากาศและร่วมมือกับกองทัพบกญี่ปุ่นด้วยเหตุนี้เองกัวดาคานาลจึงกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดระหว่างกองทัพสหรัฐและกองทัพญี่ปุ่นเป็นเวลา 6 เดือนและต่อมาก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำหนดชะตากรรมของสงครามแปซิฟิกขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ